วันนี้เราจะมาสาธิตการพ่นแผ่นเหล็กซิงค์โดยการใช้สีรองพื้นเกาะเหล็กอีพ็อกซี่ในการพ่นเพื่อเพิ่มการยึดเกาะก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมชิ้นงานด้วยการขัดด้วยกระดาษทรายแห้งเบอร์ 80 หรือเบอร์ 100 นะครับเราจะขัดด้วยกระดาษทรายให้ทั่วบริเวณชิ้นงานนะครับในกรณีที่ชิ้นงานใหญ่กว่านี้เราสามารถที่จะใช้เครื่องขัดกระดาษทรายช่วยในการขัดเพื่อทำให้งานนั้นเร็วขึ้นและดียิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่เราขัดด้วยกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วเราจะเช็ดด้วยน้ำยาขจัดคราบไขมันนะครับจะใช้ผ้าสะอาด2ผืนนะครับผืนหนึ่งชุบน้ำยาให้ชุ่มแล้วก็เช็ดให้ทั่วชิ้นงานจากนั้นเช็ดตามด้วยผ้าแห้งอีกผืนหนึ่งทันทีอย่าปล่อยให้น้ำยาเช็ดคราบแห้งเองนะครับเพราะอาจจะเกิดคราบสีขึ้นได้หลังจากที่เราเช็ดน้ำยาขจัดคราบไขมันเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะไปผสมสีรองพื้นอีพ็อกซี่นะครับสีรองพื้นเกาะเหล็กอีพ็อกซี่583016มีคุณสมบัติในการเกาะโลหะทุกชนิดเช่นสเตนเลสทองเหลืองอลูมิเนียมและซิงค์มีอัตราส่วนผสม4:1:1นะครับ4ส่วนคือตัว583016 1ส่วนคือตัวเร่ง21-17นะครับอีก1ส่วนคือทินเนอร์86120ในการผสมเราจะใช้ไม้วัดอัตราส่วนในการผสมสีอีพ็อกซี่ไม้วัดอัตราส่วนจะมี2หน้าแรกจะเป็นอัตราส่วน4:1:1ถึง3นะครับส่วนหน้าที่2จะเป็นอัตราส่วน2:1:10%นะครับในการผสมสีรองพื้นอีพ็อกซี่เราจะใช้อัตราส่วน4:1:1นะครับให้สังเกตช่องสุดท้ายนะครับ1 ถึง 3ความหมายคือถ้าเราต้องการเติมทินเนอร์1ส่วนเราจะเติมทินเนอร์ไปที่ขีดล่างนะครับถ้าเราต้องการเติมทินเนอร์ไปที่2ส่วนเราจะใช้กึ่งกลางระหว่าง1 ถึง 3นะครับถ้าเราต้องการใช้ทินเนอร์3ส่วนเราจะเติมไปที่ขีดบนสุดนะครับในการสาธิตครั้งนี้เราจะใช้ปริมาณในการพ่นที่ประมาณเลข3นะครับโดยเราจะเทสีไปที่เลข3ในช่องแรกนะครับเทตัวเร่ง21-17ไปที่เลข3ในช่องที่2นะครับเติมทินเนอร์86120นะครับไปที่ขีดล่างของเลข3เราก็จะได้อัตราส่วนของสีครั้งนี้เป็น4:1:1นะครับก่อนการผสมอัตราส่วนทุกครั้งเราจะต้องคนสีให้เข้ากันก่อนนะครับโดยการคนให้ทั่วๆจนเนื้อสีรวมตัวกันได้ดีจากนั้นเราจะเทสีอีพ็อกซี่ไปที่เลข3ในช่องแรกนะครับเราจะเทตัวเร่ง21-17ไปที่เลข3ในช่องที่2หลังจากนั้นเราจะคนสีให้เข้ากันก่อนนะครับก่อนที่จะเติมทินเนอร์ในตัวต่อไปหลังจากคนสีและตัวเร่งเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเราจะเติมทินเนอร์เข้าไปที่เลข3ในช่องที่3นะครับหลังจากนั้นคนอัตราส่วนผสมให้เข้ากันเราควรกรองสีด้วยที่กรองก่อนการพ่นสีทุกครั้งนะครับในการพ่นสีรองพื้นอีพ็อกซี่บนเหล็กซิงค์เราจะพ่นสีรองพื้นอีพ็อกซี่เปียกเพียง1เที่ยวเท่านั้นนะครับหลังจากพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทิ้งสีรองพื้นอีพ็อกซี่ไว้24 ชั่วโมงก่อนที่จะทำงานขั้นตอนต่อไป